ผมมีไฟล์ข้อมูลอยู่3ไฟล์นะครับแยกเป็นเดือนมกรากุมภามีนาข้อมูลของแต่ละไฟล์นะครับจะเหมือนกันทั้งหมดก็คือมีชีตอยู่1ชีตและมีข้อมูลเป็นข้อมูลสินค้าทั้งหมด5คอลัมน์ส่วนของเดือนมกราคมนะครับผมจะมีคอลัมน์นี้เพิ่มขึ้นมาอยู่นะฮะส่วนของเดือนอื่นๆจะไม่มีคอลัมน์นี้ผมต้องการรวมข้อมูลส่วนของสินค้านะครับ5คอลัมน์นี้ของแต่ละเดือนเข้าด้วยกันโดยใช้ Power Query ผมสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับสำหรับรวมข้อมูลของแต่ละไฟล์จากนั้นผมไปที่ Data Get Data เราต้องการรวมไฟล์จากในโฟลเดอร์เราเลือก From File แล้วก็ไปที่ From Folder แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับโฟลเดอร์ของเราชื่อ Cell Data กด Open ตรงนี้ มันจะมีป๊อปอัพขึ้นมานะครับระบุว่าตอนนี้เราเลือกข้อมูลจากโฟลเดอร์นี้นะครับข้อมูลทั้งหมดมีอยู่3ไฟล์ก็คือไฟล์ชื่อ Jan Feb March อยู่ตรงนี้เราต้องการ combine ข้อมูลนะครับผมไปที่ combine แล้วก็ผมกดไปที่ transform data ด้วยเพื่อจะเข้าไปใน Power Query มันจะให้เราเลือกตัวอย่างไฟล์ข้อมูลนะครับตรงนี้ก็คือ sample file มัน default เป็น first file นะครับแต่ว่าเราก็สามารถเลือกไฟล์ตัวอย่างข้อมูลของเราได้ผมเลือกเป็น first file นะครับก็คือไฟล์เดือนมกราที่ไฟล์ตัวอย่างข้อมูลนะครับมันก็จะแสดงให้เห็นว่าในไฟล์นี้มีทั้งหมด1 table แล้วก็1 worksheet ใน table โชว์ข้อมูลเป็นข้อมูลของเราที่มีอยู่5คอลัมน์ส่วนในชีตความแตกต่างก็คือมันจะเห็นข้อมูลทุกข้อมูลไม่ว่าจะอยู่ใน table หรือว่านอก table ก็ตามสังเกตว่าตรงนี้มันจะเห็นหัวคอลัมน์ด้วยเป็นคอลัมน์1 2 3 4แล้วก็หัวตารางมันจะอยู่ตรงนี้นะครับและส่วนที่เราพิมพ์เอาไว้นอก table ก็คือคำว่า Excel ในคอลัมน์นี้มันก็จะเห็นด้วย แต่ใน Table 1ตรงนี้มันจะเห็นหัวตารางเป็นชื่อ Table เลยแล้วก็มันจะไม่เห็นคอลัมน์ Excel ที่อยู่ฝั่งนี้ให้เราเลือกเป็น Table 1นะครับเพราะว่าเราอยากได้เฉพาะข้อมูลที่อยู่ใน Table จากนั้นกดโอเคมันจะพาเราเข้ามาสู่หน้าของ Power Query นะครับและสิ่งที่เราได้ก็คือข้อมูลที่รวมไฟล์กันเรียบร้อยแล้วเดือนมกราคมอยู่ตรงนี้นะครับเดือนกุมภาแล้วก็ไฟล์สุดท้ายเดือนมีนาอยู่ด้านล่างสิ่งที่มันทำให้จากขั้นตอนเมื่อสักครู่ก็คือก้อนนี้นะฮะมันสร้างฟังก์ชันให้เราโดยอัตโนมัติแล้วก็ตัว Query ที่รวมข้อมูลไว้ก็คือ Query นี้นะครับคือข้อมูลชุดนี้ ทีนี้เราต้องการรวมข้อมูลที่อยู่ในไฟล์ โดยที่ในแต่ละไฟล์จะมี2เทเบิลนะครับเทเบิลแรกนะครับเป็นการขายแอปเปิลเทเบิลที่2นะครับอยู่ชีทที่2เป็นการขายบานาน่าเราลองทำวิธีเดิมนะครับผมสร้างไฟล์ใหม่มา1ไฟล์สำหรับรวมข้อมูลผมไปที่ Data แล้วก็ Get Data from File เลือก From Folder จากนั้นเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับโฟลเดอร์ของเราคือ Cell Data แล้วก็กด Open ข้อมูลจะโชว์โฟลเดอร์ที่เราเลือกแล้วก็ตัวอย่างไฟล์นะครับมีอยู่3ไฟล์มกรากุมภามีนาจากนั้นเราไปที่ Combine แล้วก็ Transform Data ในหน้านี้นะครับมันจะให้เลือก Sample File โดยที่ default ไว้ที่ไฟล์แรกเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่เปลี่ยนอะไรแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นตัวอย่างของไฟล์ sample มันมีข้อมูลก็คือมี2 table แล้วก็2 sheet เราลองเลือก table แรกนะครับคือ Apple
กดโอเคผลที่ได้นะครับมันจะสร้างฟังก์ชันให้เราตรงนี้แล้วก็จะรวมข้อมูลในไฟล์ให้เราอยู่ตรงนี้นะฮะข้อมูลเดือนมกราคมคือส่วนนี้กุมภาคือส่วนนี้นะครับแล้วก็ถัดไปคือมีนาสังเกตว่าข้อมูลมันมาแต่แอปเปิลบานาน่ามันไม่มาด้วยเพราะฉะนั้นการรวมไฟล์ที่มีเทเบิลมากกว่า1เทเบิลนะครับทำแบบนี้ไม่ได้ในกรณีที่มีหลายเทเบิลอยู่ใน1ไฟล์นะครับขั้นตอนนี้ให้เลือกตรงนี้ครับให้กดที่ Parameter ตรงนี้เลยแล้วก็กดโอเคใน Power Query นะครับมันยังไม่รวมข้อมูลให้เราเพราะว่าตรงนี้นะครับมันยังมีชีตแล้วก็มีเทเบิลปะปนกันอยู่เราลองมาดูที่ Transform Sample File ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันมีชีตแล้วก็มีเทเบิลปนกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ Transform Sample File มัน Transform ออกมาเป็นหน้าตานี้นะครับผลลัพธ์ที่ Cell Data มันก็เลยกลายมาเป็นหน้าตานี้ด้วยเพราะว่ามันก็คือข้อมูลของแต่ละเดือนนะครับแบบนี้เดือนมกราเดือนกุมภาแล้วก็เดือนมีนาซึ่งมันจะตรงกับตัวอย่างของไฟล์ที่อยู่ใน sample file ตรงนี้นะครับทีนี้ sample file เราต้องแก้ไขโดยที่คายตรงนี้เราจะเอาเฉพาะ table นะครับติ๊กชีตออกไปแล้วก็เหลือเฉพาะ table จากนั้นคอลัมน์อื่นๆนะครับเราจะไม่เอาเราคลิกขวาแล้วก็ remove other column จากนั้นเรา expand data ตรงนี้นะครับแล้วก็คลิก use original column name as prefix ออกไปกดโอเคตัวอย่างไฟล์ของเรานะครับมันก็จะรวมชีตแอปเปิลกับบานาน่าเข้าไว้ด้วยกันแล้วกลับมาดูที่ Cell Data นะครับจะเห็นว่าข้อมูลแอปเปิลแล้วก็บานาน่าอยู่ด้วยกันแล้วอันนี้ของเดือนมกราคม ลองเดือนมกราเป็นกุมภานะครับกุมภาตรงนี้ February มีแอปเปิลแล้วก็บานาน่าแล้วก็เดือนมีนาก็เช่นกันครับจะมีแอปเปิลแล้วก็บานาน่าอยู่ตอนนี้เราได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแล้วนะครับการรวมไฟล์ไม่ว่าในไฟล์จะมีเทเบิลเดียวหรือว่าหลายเทเบิลก็ตามแบบนี้สะดวกดีใช่ไหมครับเพราะว่า Query มันสร้างฟังก์ชันให้เราโดยอัตโนมัติ ฟังก์ชันก็หมายถึงก้อนนี้นะครับที่มัน generate ขึ้นมาเองแต่ว่าในทางกลับกันเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าวิธีการสร้างฟังก์ชันก้อนเนี้ยมันทำยังไงและถ้า Query ตัวนี้มันเกิด Error ขึ้นมาเราก็จะแก้ไขปัญหาไม่ได้เพราะว่าเราไม่เข้าใจเรามาลองสร้าง Custom ฟังก์ชันส่วนนี้กันเองดีกว่าครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วอยู่ด้านบนขวามือไปดูกันเลยครับ